สวัสดีค่ะเมย์แม่บ้านสวิตนะคะก็วันนี้นะคะก็อยากจะมาถามเพื่อนๆก่อนเลยว่ากลัวผีไหมอืมบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่กลัวใช่ไหมแต่นี่ค่ะคนกลัวผีกลัวมากสุดๆก่อนอื่นนะคะเราก็อยากจะถามเพื่อนๆก่อนว่ากลัวผีไหมหนึ่งบางคนก็อาจจะไม่กลัวแล้วสองกลัวไหมถ้ารู้ว่าบ้านที่เรากำลังจะซื้อหรือบ้านที่เราอยู่เนี่ยมีคนเคยเสียชีวิต บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองนะคะไม่ได้บ้านสร้างใหม่นะคะก็คือเป็นบ้านที่เราซื้อต่อมาแล้วก็เอามารีโนเวทนะคะประวัติบ้านหลังนี้นะคะก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่ปี1970นะคะถ้ารวมอายุเนี่ยตอนนี้ก็5050กว่าปีนะกับบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะก็ก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่นะคะก็คือมีคุณตาคุณยาย2 คนนะคะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะ แล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยอยู่กันเอง2 คนตายายนะไม่ได้มีลูกหลานอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยก็คือคนที่อยู่ที่สวิตเนี่ยจะไม่ได้อยู่รวมกันกับลูกหลานอยู่ในบ้านหลังเดียวไม่ได้รวมกันแบบนั้นนะคะก็คือพอเริ่มมีครอบครัวเนี่ยก็คือแยกย้ายกันไปอยู่บ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าจะมีหลายห้องนอนก็จริงนะคะแต่ว่ามีแค่คุณตาคุณยายอยู่กัน2 คนก็คือเป็นเรื่องปกติของที่นี่เลยนะคะที่อยู่กันแบบนี้แล้วก็คุณตาคุณยายที่อยู่กัน2 คนเนี่ยก็คือบางทีลูกหลานก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมกันบ้างก็มีนะคะแล้วตอนกลางคืนเนี่ยคือคุณตาเนี่ยลงไปข้างล่างนะคะก็คือบ้านเราเนี่ยจะเป็น2 ชั้นใช่ไหมข้างบนเนี่ยก็จะมีห้องนอนแล้วก็ห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะข้างล่างก็จะเป็นโรงจอดรถแล้วก็เป็นที่เก็บของนะคะข้างล่างแล้วคุณตาเนี่ยก็คือเดินลงไปข้างล่าง ตอนกลางคืนไปที่โรงจอดรถคุณยายไม่ทราบนะคะว่าคุณตาลงไปทำไมก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าคุณตาลงไปตอนไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครทราบเลยนะคะก็คือคุณตาลงไปข้างล่างแล้วก็ไปนอนเสียอยู่ที่โรงจอดรถห้องข้างล่างนะคะก็คือจะมีคนมาเห็นคุณตาเนี่ยก็คือตอนเช้าแล้วนะก็คือช่วยไม่ทันแล้วเพราะว่าคุณตาเสียไปแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือคุณยายอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวนะคะก็คือช่วงที่เรามาสวิตใหม่ๆเนี่ยก็คือมาเจอคุณยายตอนนั้นแหละตอนที่ว่าเรามาใหม่ๆก็คือมาเจอคุณยายทำไมถึงเราถึงได้เห็นคุณยายคนเดียวเพราะเราไม่ทราบว่าคุณตาเสียไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าคุณตาเสียที่โรงจอดรถที่บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็เราเนี่ยเพิ่งจะมารู้แบบจริงๆจังๆว่ามีคนเสียในบ้านเนี่ยก็คือก่อนที่จะซื้อบ้าน เพราะว่าก่อนที่จะซื้อบ้านเนี่ยคุณสามีอ่ะเคยพูดให้เราฟังนะว่าถามแบบเฮ้ยเธอกลัวไหมเมย์เธอกลัวไหมถ้าเกิดว่าเอ่อมีคนเสียชีวิตในบ้านหลังนี้บ้านที่เรากำลังจะซื้อเราก็เฮ้จริงเหรอใช่เหรออ่ะสามีก็บอกว่าใช่จริงๆแล้วจะบอกฉันเพื่อฉันเป็นคนที่กลัวผีมากนะเธอ เรื่องกู้ซื้อบ้านผ่านแล้วก็บ้านตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ใกล้กันกับพ่อแม่สามีนะมันก็คือเป็นอะไรที่สะดวกกับเราใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นอะเรามีลูกเล็กใช่ไหมคะแล้วลูกเราอะกำลังจะเข้าเรียนเราก็คือเราไม่ใช่คนที่นี่ไงและเราก็ถ้าสอนคณิตศาสตร์ถ้าสอนภาษาอังกฤษหรือว่าตัวอักษร ABC ธรรมดาปกติทั่วไปอย่างเงี้ยเราสอนได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเอ่อก็คือเราไม่ได้เก่งภาษาเยอรมันมากแล้วก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราตัดสินใจว่าโอเคถึงแม้ว่าจะมีคนเสียในบ้านอ่ะก็ไม่เป็นไรนะฉันก็ต้องอยู่นะฉันก็ต้องทนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อลูกไงคะก็ก็เลยได้ตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะมาซื้อบ้านตรงนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าตรงไหนที่คุณตาเสียอันนี้นะคะก็คือโรงจอดรถที่เราบอกให้ฟังนะว่าเป็นที่ที่คุณตาเสียนะคะคุณตาเจ้าของบ้านเนี่ยนอนเสียอยู่ที่ตรงนี้นะแต่ไม่มีใครเห็นนะคะแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าทำไมคุณตาถึงได้ลงมานะคุณตาลงมาตอนกลางคืนนะคะแล้วก็มีคนมาเจอคุณตาเนี่ยตอนเช้าแล้วนะก็คือช่วยไม่ทันแล้วเสียแล้วนะคะอยู่ที่ตรงนี้นะ
สรุปนะคะบ้านหลังนี้ก็คือเราซื้อและเราก็อยู่นะคะอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยมาจนตอนนี้เนี่ยก็10 กว่าปีแล้วนะคะก็ไม่ได้เจอคุณตาคุณยายเลยไม่เคยเห็นคุณตาไม่เคยเห็นคุณยายเจ้าของบ้านคนเก่านะคะก็คือปกติมากไม่มีเสียงไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ว่าจะมีบ้างบางครั้งนะคะที่จะได้ยินเสียงไม้ใช่ไหมเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นไม้นะคะแล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงไม้บางทีไม้ขยายตัวไม้หดตัวเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ยินเสียงนะคะตรงนี้แล้วก็จะเป็นเสียงแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักแต่เราไม่ได้คิดว่าเป็นคุณตาคุณยายมาอยู่นะเราคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงปกติทั่วไปเนี่ยแหละก็คิดว่าโอเคอยู่ได้นะคะก็วันนี้นะคะก็มาพูดคุยกันแค่นี้นะแล้วก็ถ้าเกิดชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าการไปเที่ยวถ่ายคลิปเรื่อยเปื่อยนะคะก็วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย